ขอวิดีโอนี่ค่ะพี่เจ้อมไฟสระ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 นั่นเอาไปบันดังดังเขาเรียกว่าใบถุงยงตกปันได้ลุยแต่ไหนได้ดังทางนี่รูปเรียงนี่ก็นี่คือรูปเรียงเอาไฟสระตัวบางโอนได้อันใดเคยอันใดสมัยนี้เที่ยมโต๊ะก็ได้เคยแน่ในที่มวยอะไรบางเคยจะบางเหมือนแต่จะให้ได้ตามจ้าคนยัยทาเอาไฟสระนี่คือประเภทสัตว์ในน้องสาวแต่ทางโดยจะจำดามกดเชิญท่าเรื่องไฟสระใส่เต้กดเจียอะไรจังกันนะทางใหม่เนี่ยตาปิดเหมือนแบนเต้คือจีสับตุกน้องสาวพอสันเจอกันไหลนั่งเมียนครูตูดคนไอ้มวยกดกระดาษใส่ดับใบเอาสัญญาท่าเอายังประหยัดจะสักละออแต่จะสักละออคือสักน้องสาวจะไงที่มีจังได้ยังมีตูดตัดได้แบบจะ